And then I'll also show you how to actually write the use case. และเดี๋ยวเขาจะสอนให้เราว่าเวลาเขียน use case ต้องทำอย่างไร And then maybe there'll be a contest at the end. แล้วก็เดี๋ยวตอนจบจะมีการแข่งขันด้วยค่ะ And maybe there'll be prizes. แล้วก็น่าจะมีของรางวัล But they have to wait till I come back from Canada. ของรางวัลจะได้รับเมื่อเขากลับมาอีกทีรอบหน้าจากแคนาดาเป็นของรางวัลจากแคนาดาเลยนะ Prize from Canada, of course. Okay, so let's start. Yes, so in the beginning, I will just explain to you what a use case is, and we'll go over the slide, and hopefully that will give you an understanding. เดี๋ยวในช่วงแรกนะคะเขาจะบรรยายเล่าให้เราฟังก่อนเพราะฉะนั้นคือทุกคนที่หันข้างๆอยู่หรืออยู่ตรงไหนก็ตามสามารถหันเก้าอี้มาหาหน้าจอนะคะจะได้นั่งสบายๆไม่ต้องบิดตัวก็ได้ค่ะ Okay, so first let me ask, who has an idea of a use case? ใครพอแบบมีไอเดียบ้างว่า use case มันคืออะไรคะต้องทำยังไง But don't read what's on the board. แต่ว่าอย่าห้ามอ่านว่าบนโปรเจคเตอร์เขียนอะไรuse case คืออะไรพูดเลยเกี่ยวแต่ว่าเอาเลยเหมือนกับว่าเราจะมาเขียนขั้นตอนการทำงานสมมติว่าเราจะเข้าไปทำคอนแทคเราก็จะมาเริ่มว่าคอนแทคเข้าจากหน้าไหนเป็นอันดับแรกการค้นหาคอนแทคค้นหายังไงการสร้างจากตรงไหนไปตรงไหน Very good. So what Paul said is exactly right. ที่พี่โอพูดก็คือถูกต้องที่สุด We look at a task that we have in our process, and then we say, okay, how do I do this task in K&K? And then we write down the steps, and then we write down what the system does, and then that's our use case. ค่ะ use case ก็คือว่าเราจะมาดูว่าเราต้องการจะทำอะไรในระบบนะคะแล้วก็กระบวนการที่จะทำให้สิ่งนั้นสำเร็จคือต้องทำกับมีกระบวนการอะไรบ้างค่ะแล้วเราก็จะมาเขียนว่าพอรู้ว่ามีขั้นตอนอะไรแล้วเราต้องเขียนว่าระบบมันคล้ายๆกับระบบมันทำงานอย่างไร So our slide says a use case represents a sub-process of a workflow. ค่ะก็ use case คือแสดงถึงกระบวนการย่อยของขั้นตอนการทำงาน So if we think of a workflow as how to create a sales order, ถ้าเรายกตัวอย่างว่าเราต้องการจะสร้าง sales order หนึ่งใบ we're not just entering the order, right? Because let's say we have a customer that calls and then they don't have an account yet in the system. So first we need to look for the account. Then if they're not in the system, we have to create the account and then we have to create the order. ค่ะเช่นการเราจะสร้าง sales order หนึ่งใบเนี่ยมันไม่ใช่แค่อยู่ดีก็คือสร้าง sales order ได้เลยนะคะเราก็ต้องมาเช็คก่อนว่าเรามีประวัติหรือบัญชีลูกค้าคนนี้ถ้ายังไม่มีเราก็ต้องเริ่มตั้งแต่กระบวนการสร้างฐานข้อมูลของลูกค้าคนนี้ก่อนแล้วถึงจะค่อยมาสร้าง sales order ได้ So in that workflow, we have three sub-processes or what you would call the business steps that you have to do. นั่นคือเราต้องการจะทำเซลล์ออเดอร์นะคะมันก็อาจจะแบบมีหลายๆขั้นตอนกว่าจะไปถึงการทำเซลล์ออเดอร์หนึ่งใบค่ะแล้วก็ขั้นตอนเหล่านั้นเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นกระบวนการย่อยของการทำงาน So you have function A is to search for the contact. เช่นการทำงาน A คือขั้นตอนที่1เราต้องค้นหา contact นั้นก่อน And then there's the condition. If the contact is there, what do you do? If the contact is not there, then what do you do? พอเราค้นหาแล้วก็จะมีเงื่อนไขว่าถ้าเราหาลูกค้าเจอแล้วถ้าลูกค้าคนนี้มีบัญชีในระบบเราแล้วเราทำอย่างไรต่อถ้าลูกค้าคนนี้ยังไม่มีบัญชีกับเราต้องทำยังไงต่อ So you can put
each of those three as a use case. So there will be 3 use cases in that situation. มันแค่สิ่งที่เมื่อกี้เขาพูดมา3อย่างค่ะค้นหาแล้วก็ถ้าหาแล้วมีถ้าหาแล้วไม่มีมันก็เป็น use case 3อย่างแล้ว Now you can reference, you can choose not to have a use case, for example, for the searching. เราก็อาจจะกำหนดได้ว่าขั้นตอนการค้นหา contact อะค่ะอาจจะไม่ได้เป็น use case ก็ได้ Because you're assuming that everybody knows how to search. You've already done the training, so you will just say search for the contact. เพราะว่าเราต้องสมมติว่าทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าการค้นหา contact ทำอย่างไรเพราะว่าได้ผ่านการอบรมมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นคือที่บอกว่าค้นหาแล้วมีกับค้นหาแล้วไม่มีก็อาจจะแบบเหลือ use case แค่2 อัน So as a company, NAV Books can decide what are the things that we will perform and assume that the user already knows so that we don't have to write it out. We just say, do this action. เพราะฉะนั้นพวกเราชาวNAV Group จะเป็นคนกำหนดตัดสินใจร่วมกันว่าขั้นตอนอะไรที่เราต้องตั้งสมมติฐานเองว่าขั้นตอนเนี้ยทุกคนคงทำเป็นอยู่แล้วไม่ต้องเขียนกระบวนการการทำงานเป็น use case หนึ่ง Any question? มีคำถามไหมคะ Okay. So we decide at the very beginning what is the strategy going to be for NAV Books because we would like the use cases to be uniform in the approach. เพราะฉะนั้นเราต้องตกลงกันก่อนว่าเราจะทำ use case อย่างไรนะคะจะเขียน use case อย่างไรเพราะว่าอยากให้มันเป็นมาตรฐานของทุกคนเหมือนใช้ทำเหมือนกัน Okay, so this is going to be you when you start doing your use cases. อันนี้จะเป็นพวกเราค่ะเมื่อเราเริ่มทำ use case Not really. You will be really happy. จริงๆแล้วเราจะไม่น่าเบื่อนะเราจะแฮปปี้ Okay, so what do we really use the use case for? จริงๆแล้วเราเอา use case ไปทำอะไร So the use cases have a few functions. First, they can be used for testing the software. อย่างแรกนะคะประโยชน์ของทำ use case ก็คือเป็นการทดสอบซอฟต์แวร์ของเรา So we're going to have use cases in all the departments, and then once we've written all the use cases, later on in the process, we have to test the system. So ก็ use case เราจะเขียน use case ในทุกๆแผนกนะคะแล้วก็เมื่อพอเราทำ use case เสร็จหมดแล้วเนี่ยเราก็จะต้องมีการ test use case พวกนี้ในระบบ So we're going to take the use case and create another document that's what we would call the test case. เราจะเอาเอกสาร use case อะค่ะมาทำเอกสารอีกชุดหนึ่งที่เรียกว่า test case And I'll just give a brief description about between the use case and the test case, the difference. เดี๋ยวเขาจะเล่าให้ฟังคร่าวๆว่าความแตกต่างระหว่าง use case กับ test case คืออะไร So let's say the use case says create a contact. เช่น use case บอกว่าให้สร้าง contact The test case would say create a contact for a government customer and input the following data. So Jane, name is Jane Chongsatit Wakana. Address is, NAV Books, 31 Sukhumvit, etc. โอเคค่ะความแตกต่างนะคะเวลาเราทำ use case เราจะเขียนว่าให้สร้าง contact ใหม่แต่ว่าเวลาเราทำ test case นะคะโจทย์มันจะบอกว่าให้สร้าง contact ใหม่สำหรับลูกค้ายกตัวอย่าง
สำหรับลูกค้าที่เป็นหน่วยงานราชการให้ใส่ชื่อเจนจงสถิตวัฒนาให้ใส่ที่อยู่11สุขุมวิท31คือจะแบบกำหนดรายละเอียดลงไป So the use case describes the steps in the process. มัน use case ก็คือจะอธิบายถึงกระบวนการทำงานว่ามีขั้นตอนอะไรบ้างในการสร้าง contact ใหม่ But the test case will have the actual data that you will put into the system in testing the process. แต่ว่า test case จะมีข้อมูลจริงๆที่เราต้องการที่จะทดสอบกระบวนการขั้นตอนการทำงานนั้น Okay. So once you have all the use cases put together or created, then what do you have? ก็คือเมื่อพอเราเอา use case ที่ทุกคนเขียนมานะคะมาลงแล้วเราจะได้อะไร Then you actually have a manual or a training guide. เราก็จะได้คู่มือการฝึกอบรมของบริษัท So ideally, you can take, let's say, the accounting department use cases, and when a new employee joins the accounting department, you can hand them the use case and they can use that to go to K&K and perform their tasks. เช่นสมมติใน use case ของฝ่ายบัญชีนะคะพอเราเขียนขั้นตอนในการทำงานแต่ละอย่างนะคะแล้วเวลามีพนักงานใหม่เข้ามานะคะเราก็สามารถเอาคู่มือเนี้ยที่รวบรวม use case ทั้งหมดให้เขาเป็นคู่มือในการทำงานได้ว่าถ้าจะมาทำงานในระบบของ K&K ต้องมีขั้นตอนทำงานยังไง So for example, one of their use cases would be how to apply a cash payment. เช่นโอเคภาษาไทยคืออะไรเราจะบันทึกการรับเงินสดเข้ามาในบริษัทอย่างไร So they will just take the use case for that and then sit down and go to K&K and then they can study the steps. พนักงานใหม่คนนี้ก็สามารถแค่เปิดคู่มือ use case ของฝ่ายบัญชีนะคะเป็นที่ว่า use case ที่เป็นหัวข้อนี้แล้วก็ทำตามได้เลย So we now have two functions for the use case. ค่ะก็ตอนนี้ก็มี2เราสามารถใช้ use case ได้2อย่างนะคะ So what are the reasons that we write use cases? ค่ะแล้วก็เหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องเขียน use case ค่ะ So we mentioned that one, they can be the basis of the test cases. So before we go live with the system, we can say, okay, we've got these use cases, say we have 600 use cases, all the departments, and then we have, let's say, 1,800 test cases. So we've tested everything. So we know we will be confident before we go live that everything that we do in K&K has been tested. ก็อันแรกนะคะคือที่บอก use case เป็นพื้นฐานของการตรวจสอบระบบก่อนที่เราจะเริ่ม go live ก็คือเริ่มการใช้งานจริงๆค่ะคือสมมติเราบอกว่าเราได้มีการเขียน use case ทั้งบริษัทเนี่ยรวมกัน600เรื่องแล้วก็ได้ทำ case 1,800 เรื่องแล้วนะคะมันก็จะสร้างความมั่นใจให้กับพวกเราทุกคนที่เป็น user ว่าเฮ้ยก่อนที่จะขึ้นระบบอ่ะเราได้มีการทดสอบแบบจริงๆแล้วนะว่ามันแบบรองรับการทำงานของเราได้ So on go live day, you'll all be very relaxed. นั่นคือเมื่อวัน go live ก็คือวันที่เราจะขึ้นระบบเนี่ยเราก็จะแบบชิลมาก And Ariane will not be having a heart attack. พี่หนุ่มก็จะแบบไม่หัวใจวาย And it will be all smooth. Okay, another reason is that we are also checking that all the processes for your business area are going to be included in the system. แล้วเราก็มันจะเป็นวิธีการเช็คด้วยค่ะว่าเรียกว่าอะไรกระบวนการทำงานทุกอย่างที่เราต้องทำหรือว่ากรณีต่างๆที่เราต้องเจอในการทำงานนะคะมันได้เอา K&K ได้ตอบโจทย์ทุกเรื่องแล้วว่าต้องทำงานยังไงใน K&K. Yeah, so sometimes it's really easy to say, okay, what are the things that I do? So it's easy to remember the things that you do every day, but sometimes there are things that maybe you only do once a month or maybe once a year.
So we need to think about those work processes that you don't also do daily and have use cases for them. คือถ้าเราถามว่าเราทุกๆวันเราทำงานอะไรก็จะจำค่อนข้างง่ายนะคะแต่ว่าถ้างานที่บางครั้งเราไม่ทำบ่อยๆอาจจะทำแค่เดือนละ1 ครั้งหรือปีละ1 ครั้งเราก็อาจจะลืมมันแต่ว่าพวกนั้นอ่ะมันก็เป็นยังต้องเอามาคิดว่าKNK จะตอบโจทย์กระบวนการทำงานเราได้อย่างไรทั้งงานที่ทำประจำและงานที่ไม่ได้ทำบ่อยก็ต้องมาทำ use case ด้วย So then you won't forget how to, let's say we train you how to do it in KNK because you said, I have a use case for this, I don't know how to do it in KNK, how do I do it? แล้วก็เป็นเพื่อไม่ให้เราลืมด้วยค่ะว่ากระบวนการนี้ทำใน KNK อย่างไร But then another year passes, and that's when you have to do that process again, right? So if you don't have the use case, oh, I don't know how to do this. Maybe I need to go to Canada. เพราะสมมติว่าเราเขียน use case แต่ว่าเราไม่ได้ใช้มันเลยในการทำงานจริงๆอ่ะพอ1 ปีก็จำไม่ได้แล้วเพราะอาทิตย์ที่แล้วอบรมอะไรจำไม่ได้เลยนะคะเราก็กลับพอปีหน้า เราก็กลับมาดู use case ตัวนี้ได้ไม่งั้นต้องแบบบินไปหาเขาที่แคนาดา Or I could go to Bangkok. เขาก็จะบินมากรุงเทพก็ได้ Okay. So when we're going through the use cases as well, because we're doing it as a group and you're reviewing your department, you'll say, okay, so we need to do this. But then you say, really? Do we need to do that? We haven't really done that in a long time. Or, oh, that doesn't really make sense. So you're also reviewing your work process. แล้วก็เนื่องจากว่าเราจะทำเป็นกลุ่มเพราะว่าทำตามแผนกใช่ไหมคะเหมือนบางครั้งพอคนหนึ่งพูดว่าเอ๊ะเราต้องทำ use case เรื่องนี้ด้วยนะอีกคนหนึ่งก็จะบอกว่าต้องทำด้วยหรอเราไม่เห็นเคยมีกรณีนั้นเกิดขึ้นเลยหรืออะไรพวกนี้มันก็ทำให้ต้องมาคล้ายๆทบทวนการทำงานของเราแล้วก็ทบทวนกระบวนการที่เราเคยทำปัจจุบันนะคะว่ามันต้องมีการปรับยังไงให้มันเข้ากับตัวของ KNK Because the implementation of new software, it's really a good chance to review what's happened, the stuff that you've been doing for years, and you've got your own custom software to do it, and then you think, okay, I think we need to just streamline this. It's not necessary we do it this way anymore. การทำระบบ ERP ใหม่อะค่ะจริงๆเป็นโอกาสที่ดีมากที่เราจะมาทบทวนการทำงานของเราบางอย่างเหมือนกับว่าก็ทำแบบนี้มา10 ปีแล้วอ่ะเราก็ไม่ได้เหมือนกับคิดว่าเราต้องปรับปรุงให้มันแบบมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะก็จะเหลือเป็นโอกาสที่ดีที่เราได้มาทบทวนการทำงานของพวกเรา And then of course when we're writing the use cases, it's the next step after your training, right? So you've seen KNK, you've played with KNK a little bit, but not that much because maybe you were sharing a computer. So now in writing the use cases, you will go to the system and then actually do the steps, and that's part of your learning. ตอนนี้เราจะเขียน use case ซึ่งมันจะเกิดขึ้นหลังจากที่เมื่อกี้เราเพิ่งได้เทรนนิ่งมา3 อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะนี่ก็ระหว่างที่เราเทรนนิ่งอ่ะบางคนก็อาจจะต้องแชร์คอมพิวเตอร์กับเพื่อนก็อาจจะไม่ได้มีโอกาสแบบได้ลองเล่นอะไรอย่างเต็มที่หรือบางครั้งอาจจะไปเร็วมากเราก็ยังไม่มีเวลาแบบจะลองกดนู่นกดนี่อะไรเงี้ยนี่พอเรามาทำ use case ก็จะเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้แบบมาลองเล่นระบบมากขึ้น Okay, and then a safe and smooth go live. So I already mentioned this, but as part of the process, after everybody has written their use cases, then KNK will also review it. โอเคแล้วก็การที่เราเขียน use case นะคะก็เพื่อทำให้ตอนที่เราขึ้นระบบ go live จริงๆอ่ะมันก็จะแบบราบรื่นดีทีนี้พอทุกคนเขียน use case เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือว่าเราจะส่ง use case ทั้งหมดไปให้ทางคุณวีน่าอ่านทั้งหมด And also Access will review the use cases as well. ค่ะก็คือทั้งทาง KNK แล้วก็ทาง Axis ก็คือจะดู use case ที่เราได้ทำกัน So I think you're writing you have 6 weeks to write use cases. So I have to learn Thai in 6 weeks. ก็คือว่าเราจะมีเวลา6 อาทิตย์ในการเขียน use case ค่ะ
เพราะฉะนั้นคือเขาก็จะมีเวลา6 อาทิตย์ในการเรียนการอ่านภาษาไทยว่าอ่านยังไง Is it possible? เป็นไปได้ปะ maybe I can't even learn down my car. โอเคคือก็เราคิดว่าก็คงต้องแปลทั้งหมดเป็นภาษาอังกฤษให้เขาแต่ถ้าใครเขียนภาษาอังกฤษได้ก็เขียนภาษาอังกฤษได้ Okay. And then before we go live, because we are your partner and we want to ensure that you have a very successful go live, we will really review the use cases and make sure that you have them documented and then you have your test cases as well. โอเคแล้วก็เนื่องจากว่าเขาเป็นพาร์ทเนอร์ของเราเพราะนั่นคือเป้าหมายของเขาของเขาก็คือว่าต้องการให้ขั้นตอนการ go live ของเราอะค่ะคือการที่เรา implement ระบบเนี้ยให้มันราบรื่นแล้วก็ประสบความสำเร็จที่สุดนั่นคือเขาก็จะพอเราส่ง use case ให้เขาก็จะช่วยตรวจสอบให้เราแล้วก็จะช่วยดูเรื่องการทำ test case ด้วย Okay. And then as I mentioned before, once you have the use cases, it's very useful as a manual, and then for the stuff that you can't forget because you don't do it every day, you can always go back to the use case manual and see, okay, this is how I run the yearly closing of my whole company for finance, because you only do that once a year. ค่ะก็การเขียน use case นะคะก็เหมือนกับเป็นคู่มือที่อะไรที่เราจำได้ว่าทำยังไงเราก็สามารถกลับมาดูได้ทุกเมื่อ Okay. Any questions? มีคำถามไหมคะ So let's go down to after we've written our use cases, what is the process for completing everything and how is it going to flow within the implementation project? เดี๋ยวเขาจะลองเล่ากระบวนการให้เราฟังว่าพอเราเขียน use case เสร็จแล้วค่ะมันจะมีกระบวนการอะไรต่อไปหมายถึงว่าตั้งแต่วันนี้จนถึงวันโกนไว้ Okay, so the very first thing that we'll do, which we'll do today, is within the department groups, you will analyze your processes and make them out. โอเคก็ขั้นตอนแรกที่เราจะเริ่มวันนี้กันเลยนะคะก็คือว่าในแต่ละแผนกของตัวเองเนี่ยเราจะวิเคราะห์กระบวนการวิเคราะห์กระบวนการทำงานของแผนกตัวเองแล้วก็เขียนออกมาว่าเราต้องมีทำงานอะไรบ้าง So you'll review the existing processes and also identify new processes. ก็คือว่าเราจะมารีวิวกระบวนการทำงานที่เราทำอยู่ปัจจุบันแล้วก็ดูว่าต้องมีกระบวนการทำงานอะไรที่เพิ่มขึ้นมาหรือไม่ So this is the stage where you can say, okay, we're not doing that anymore, so we don't need a use case for that. Or we have to do this because maybe you also have to think about something that's coming up in the future. For example, you're getting a new client and they have very specific requirements. So you need to think about possibilities or even real scenarios that you have to deal with in paying A, even though you don't have it right now. ค่ะนั่นคือขั้นตอนที่ว่าวิเคราะห์กระบวนการทำงานนะคะเราก็จะดูทั้งการทำงานที่ตอนนี้เราทำอยู่แต่ว่าต่อไปเราอาจจะไม่ต้องทำแล้วนะคะแล้วก็เป็นอันที่สองก็คือเป็นขั้นตอนที่เหมือนเราอาจจะต้องวางแผนล่วงหน้าคือลองคิดถึงความเป็นไปได้ว่าเราต้องทำแบบนั้นนะในอนาคตยกตัวอย่างที่เราคุยเรื่องแผน 2020 แล้วพี่ไปบอกว่าปีหน้าพี่ไปอยากทำธุรกิจทาง YouTube อะแล้วก็อยากที่จะทำวิดีโอทำอะไรพวกเนี้ยอันนี้คือมองไปข้างหน้าแล้วก็ลิสต์ออกมาเป็น use case หรือว่าที่ซิมที่ success จากกลุ่มแม่มาแต่แล้วหนูอยากที่จะแบบเจาะเครือข่ายชมรมผู้ปกครองต่างๆแล้วแบบอยากที่จะสร้าง system ใช้ใน KK ได้อะแล้วก็ลิสต์ออกแบบสไตล์แบบนี้ออกมาก่อนหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือในฝ่ายขายที่ทำทีมที่กอล์ฟที่ดีจะไปเปิดร้านแว่นแก้วในโรงเรียนอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งใหม่ที่เรายังไม่เคยทำมาก่อน
อันนี้คือสิ่งที่วีน่าหมายถึงว่าเราต้อง list สิ่งที่เราคิดว่าเราคงได้ใช้ประโยชน์กับ KNK แน่ๆเพราะถ้า list ออกมาแล้วทำไม่ได้อะเราจะได้ให้เขาช่วยแนะนำหรือว่าปรับอะไรบางอย่างเพื่อให้เราทำงานต่อได้พอนึกออกใช่ไหมคะค่ะหรือที่กระแตกำลังจะสร้างสินค้าใหม่ในปีหน้าเรื่อง clothing อย่างเงี้ยค่ะมอง bill of material อะไม่ต้องซื้อหลายอย่างมาประกบเป็นหนึ่งแพ็กเกจเนี่ยเราก็เขียนออกมาก่อนเพราะว่าตอนเราเทสจริงๆแล้วอุตส่าห์ซื้อโปรแกรมเข้ามามันทำได้จริงหรือเปล่านะคะ Very good. ขอบ Thank คุณ you. ค่ะคุณพิม Okay. So then, what are what we would call our standard operating procedures when we're really doing the use cases now? So I will show you that there are several formats, or the format really is we will suggest a format or recommend, give you a couple of examples, but it's really up to NAV as to how they will approach the format, what will work best for the departments. The format of the actual use case. เดี๋ยวเขาจะโชว์ตัวอย่างของรูปแบบการเขียน use case ให้พวกเราดูนะคะ แล้วก็อันนี้คือเป็นตัวอย่างที่เขาแนะนำเฉยๆ แต่ว่าถ้าเกิดว่าทางพวกเรามีโปรเจกต์ที่จะแก้ไขรูปแบบก็สามารถทำได้ค่ะ So we also need to decide how do we save the files so that everybody can see where the use cases are. Once you've written a use case, where do you put them? Or if you need to review your use cases. So we need a central location that's accessible to all the users and also preferably accessible to KK in English. โอเคเขาบอกว่าเราต้องมาตกลงร่วมกันว่าเราจะเซฟไฟล์ยังไงเมื่อไฟล์ use case ค่ะ เช่นเราจะเซฟไว้ตรงสมมตินะ Google Drive คือต้องเป็นเซฟตรงที่ทุกคนสามารถเข้ามาเปิดได้ตลอดเวลา และต้องเป็นที่ที่ KNK สามารถมาดูได้ด้วยเป็นภาษาอังกฤษแล้วแต่พวกวิธีการตั้งชื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ And then we also need to decide if we have any questions, what is the approach? Do we list all the questions by the departments and give it to Arayan or the department head? And then, so what is the flow for asking questions about the processes? So because you're not sure how to write the use case, how will you go about that? แล้วก็เราต้องมาตกลงกระบวนการทำงานว่าถ้าระหว่างที่เราจะเขียน use case หรือเขียนกำลังเริ่มเขียนนะคะถ้าเรามีคำถามต้องการจะถามทาง Access หรือถาม KNK เราจะถามยังไงหรอเราต้องรวบรวมมาให้พี่หน่งแล้วพี่หน่งถามคนเดียว หรือรวบรวมมาให้ตัวหลักของแต่ละแผนกแล้วทุกคนก็สามารถอีเมลหาเขาโดยตรงได้ไหมอะไรประมาณนี้ต้องตกลงกัน Okay, and then we have the project planning in terms of the resources. So I assume everybody here will be involved in the writing of the use case. Okay. So the first one, you've already been assigned. Yay! So the first bullet point there, assign resources. So you are the resources for writing the use cases. โอเคก็คือการวางแผนโครงการนะคะขั้นตอนแรกที่ต้องทำก็คือกำหนดทรัพยากรก็คือพวกเรานี่แหละเป็นทรัพยากรในการเขียน use case ทั้งหมด60ชีวิตที่อยู่ในห้องนี้ Okay, the second thing for the use case project is what are our milestone dates? อันที่สองก็คือต้องระบุวันสำคัญซึ่งเราตั้งเป็น milestone ว่าวันนี้ต้องเกิดอะไรขึ้นวันนี้ต้องเกิดอะไรขึ้น So we'll say the first milestone, for example, would be first draft of the use cases completed by this date. เช่น milestone แรกอาจจะเป็นว่าทำ use case เขียน use case ร่างที่หนึ่งนะคะให้เสร็จภายในวันจุด And second stage could be use cases are being translated. ขั้นตอนที่สองอาจจะเป็นว่า use case กำลังแปลอยู่หรือว่าแปล use case เป็นภาษาอังกฤษ And the next step could be use cases sent to KK for review. ขั้นตอนที่สามอาจจะเป็นว่าส่ง use case ไปให้ KNK เพื่อรีวิว
And then after that, make revision to the use cases, update the use cases. ขั้นตอนต่อมาก็คือว่ามาปรับปรุงแก้ไขหรืออัปเดต use case หลังจากที่เขารีวิวแล้วค่ะ Now, once everybody's happy, the last stage for the use case would be then start the test cases. แล้วเมื่อเราทำ use case เสร็จแล้วขั้นตอนต่อมาก็จะเป็นว่าให้เริ่มทำ test case. Okay, and then of course, as we're doing the mini project of the use cases, we consider that with the overall project of the implementation of KK. ค่ะก็คือการเขียน use case ก็เหมือนกับเป็นขั้นตอนหนึ่งอย่างที่เราต้องทำให้เสร็จก่อนเหมือนกับเป็นโปรเจกต์เล็กๆภายใต้โปรเจกต์ ERP ใหม่นี้ So it will directly have an impact. If we have a delay, obviously in our use cases, then the whole project potentially could be delayed. เพราะฉะนั้นการทำ use case ก็จะส่งผลอย่างมากกับวัน go live ของเรานะคะถ้าเกิดว่าเราทำได้ตรงเวลาวัน go live ก็จะไม่เลื่อนแต่ถ้าว่าเรามีการ delay เราทำคือ use case ช้ากว่ากำหนดวัน go live ก็จะอาจจะมีการ delay. Okay, and that's it. That's the overview of the use cases. อันนี้ก็คือเป็นภาพรวมของ use case ค่ะ Any questions? มีคำถามไหมคะ So now let's have a look at a couple of the examples. โอเคเดี๋ยวจะเปิดตัวอย่างให้ดูค่ะ Let's do this. Okay, so here's the first example. Let me bring my English up. So this is a very simple and more general approach of the use case. ตัวอย่างนี้จะเป็นตัวอย่างแบบที่ทำง่ายๆนะคะแล้วก็เป็นรายละเอียดที่แบบไม่ได้เยอะมากมองเห็นไหมอ่ะซูมเห็นไหมคะอ่านออกนะคะ So you're just doing, So the use case has different parts. use case จะมีหลายๆส่วนค่ะ So the first one is the easiest probably. You just describe what is this use case. ส่วนที่หนึ่งก็จะง่ายที่สุดก็คือเขียนคำอธิบายสั้นๆเกี่ยวกับ use case นี้ And then the second part is you say, this is the use case, create a new contact. And then you describe it again, create a new contact. ส่วนที่สองก็คือจะเป็นเหมือนกับเขียนกระบวนการทำงานของงานนี้นะคะก็คือว่าเริ่มต้นด้วย 2.1 ก็คือเป็นอธิบายสั้นๆว่าเราจะสร้าง contact ใหม่ Now, in the short description, you could describe you could describe something about the process, or let's say, for example, create a new contact for government, for the different channels. You know what I mean? So ที่ตรง short description เนี้ยค่ะคือเราอาจจะเขียนคำอธิบายเพิ่มเติมได้เช่นสร้าง contact ใหม่สำหรับลูกค้าที่เป็นหน่วยงานราชการหรือของอีกใบหนึ่งก็จะเป็นสร้าง contact ใหม่สำหรับลูกค้าร้านหนังสือใหม่ So this again is something that NAV books can decide. If there are functions or use cases that are common to the channels, do we have the different channels or the different departments create their own, or do we just use the one? โอเคนี่ก็คือจะเป็นสิ่งที่นานิโมต้องตัดสินใจร่วมกันนะคะเช่นเพราะว่าสร้าง contact อ่ะเหมือนกับหลายๆแผนกก็อาจจะมาสร้าง contact ใช่ไหมคะทีนี้ถ้าเกิดเราต้องมาดูว่าเช่นถ้าเกิดว่าฝ่ายขายทั้งหมดขั้นตอนการสร้าง contact มันเหมือนกันไหม
ก็อาจจะเหมือนกับทำแค่อันเดียวหรือว่าขั้นตอนนั้นไม่เหมือนกันก็เหมือนกับทำเป็นแยกช่องทางหรือแยกแผนกได้ Because as everybody knows, the contact, all the departments will be involved in the contacts and creating contacts. เพราะว่าทุกแผนกจะต้องมามีการสร้างคอนแทคไม่ใช่แค่ฝ่ายขายเท่านั้น Does that make sense? เข้าใจไหมคะ Okay. So then you say, what is the precondition? โอเค 2.2 ก็คือ precondition คือเงื่อนไขเบื้องต้น Or what are the assumptions that you are making? หรือเรากำลังทำ use case เนี้ยบนสมมติฐานอะไร So you could say, well, the precondition is the contact is not there. เช่น contact เนี้ยเป็น contact ที่สร้างใหม่เพราะยังไม่มีอยู่ในระบบ อันนี้คือสมมติฐานที่เราทำอยู่ But you could elaborate and say, the contact does not exist, the user has performed a search already. หรืออาจจะเขียนให้ละเอียดมากขึ้นคือ contact ยังไม่อยู่ในระบบ user ได้ลองค้นหาในระบบแล้ว Does that make sense? So then, in your scenarios, this is where you could specify the steps for actually creating the contact, but you can have the variations. Again, as everybody knows, how many types of contacts do we have in K&K? โอเคในข้อ 2.3 อะค่ะ scenario หรือว่าสถานการณ์ก็คือเป็นส่วนที่เราจะเขียนขั้นตอนการทำงานจริงๆนะคะทีนี้คือเวลาเราทำอาจจะมีรายละเอียดบางอย่างที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้เวลาที่เราสร้าง contact เช่นเขาถามว่าในระบบ KNK อะค่ะเรามี contact กี่ประเภทคะกี่ประเภทคะ3มีอะไรบ้างคะ company อะไรนะ contact person Yay! Very impressed. เขาดีใจมากเลย Okay. So now within the scenarios, then you do the actual steps. And then we say, what is the action of the user? So, tut. นั่นคือในตรงนี้เราจะเขียนการทำงานของมันจริงๆแล้วนะคะตรง user action หรือขั้นตอนการทำงานของผู้ใช้งานก็คือจะเขียนว่าจะสร้าง contact ต้องขั้นตอนที่1ไปตรงนี้ขั้นตอนที่2ไปตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย Okay, and then you have to say, what does the system do? When you do this action, what happens on the screen? So for example, โอเคแล้วก็ตรง system response ด้านขวาค่ะระบบแสดงผลอะไรก็คือว่าพอเราทำด้านซ้ายแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับระบบด้านขวา So yeah, for example, step 1, we go to the contacts page. เช่นuser action คือเราไปที่หน้า contact And in here we say either you go to the search or from your home page. เราสามารถไปที่หน้าแล้วเราก็เขียนไปเลยว่าเราสามารถไปที่หน้า contact ได้ด้วย2วิธีคือไปที่ search หรือไปจากหน้า home page So again, there's maybe different approaches here because you could just say, go to contacts page, period. You're making an assumption that the user already knows or the user has a profile where the contacts link or the link to the contacts page is already there. So you just say, go to contacts page and assume that they've had their training and they know how to go to the contacts page. หรือถ้าเราจะเขียนแบบสั้นเราอาจจะเขียนว่าไปที่หน้า contact page นะคะถ้าเขียนสั้นๆอย่างเงี้ยมันก็คือแปลว่าเราสมมติว่า user ทุกคนน่ะรู้อยู่แล้วว่าไปหน้า contact อย่างไร I think that's the harder part in determining how to write the use case is what is the approach? What kind of assumptions do we make? ซึ่งเขาคิดว่าตรงจุดประเด็นเนี้ยคือเป็นจุดที่ยากว่าเราจะเขียน use case ด้วยสมมติฐานอะไรดีว่าแบบ user เรารู้แล้วนะว่ากดตรงไหนอะไรประมาณนี้แบบเราจะรู้ได้ยังไงเพราะแต่ละคนก็อาจจะแบบคิดไม่เหมือนกัน
So we did talk about having a uniform format, but within the departments, because individual users are still writing the use cases. So we also try not to be too strict because you still have your own jobs to do, right? And writing use cases takes a long time. So we try not to be too strict about, if this department is doing it this way within the steps and the other department is approaching it a bit differently, that's still okay. โอเคทีนี้เขาก็บอกว่าเขาสำหรับตัวเขาอะค่ะเขาก็เลยไม่อยากที่จะเหมือนกับเข้มงวดมากว่าเราต้องเขียนละเอียดขนาดไหนนะคะเพราะว่านอกจากการเขียน use case มันใช้เวลาแล้วก็เราก็ยังต้องมีงานที่ต้องทำประจำวันอยู่ทีนี้สมมุติว่าถ้าแผนกเนี้ยอาจจะแต่ว่าทั้งแผนกเขียนเหมือนกันเขียนรูปแบบเดียวกันนะคะก็อาจจะโอเคนะคะทีนี้เดี๋ยวเราจะต้องมาคุยกันว่าของนามิบุ๊กพวกเราอาจจะเขียนละเอียดหรือว่าเขียนด้วยสมมติฐานอะไรดี Of course, the ideal way is everything does the same, but if it's not possible, we try not to be, โอเคก็จริงๆแล้วถ้าในแบบอุดมเรียกว่าอะไรอุดมคติอุดมการณ์อุดมคตินะคะคือเราก็อยากให้ทุกคนเขียนด้วยรูปแบบเดียวกัน แต่ว่าเนื่องจากว่ามันต้องทำงานกับหลายมันคนเยอะเนาะเราก็ไม่อาจจะไม่ได้สามารถแบบเป๊ะได้ซึ่งเขาก็คิดว่าเขาก็ไม่อยากที่จะเข้มงวดเรื่องตรงนี้มาก So what we are looking for when we're reviewing is that are the steps correct? สิ่งที่เวลาพอเราทำ use case เสร็จเราส่งไปให้เขารีวิวอะค่ะเขาก็จะตรวจว่าขั้นตอนการทำงานมันถูกต้องหรือไม่ Are the assumptions correct? สมมติฐานถูกต้องหรือไม่ Okay, so you can just scroll down. Yeah, so just very simple, right? Very general steps. อันนี้ก็เป็นขั้นตอนการสร้างคอนแทคใหม่ทั้งหมดอะค่ะก็จะเหมือนมันจะเป็นแบบกว้าง So in this example, the approach they took was to leave it up to the user whether the required fields. Some writers, they would say, fill in the following fields, and then they name all the fields that have to be filled in. ๆถ้าอย่างตัวอย่างนี้อะค่ะเราจะเห็นว่าเขาจะไม่เขียนว่าพอไปที่หน้า contact page แล้วเราต้องกรอกฟิลหรือช่องไหนบ้างนะคะก็คือจะเหมือนก็แล้วแต่ user ว่าต้องการจะกรอกช่องไหนบ้างแต่ว่าบาง user บาง use case เนี่ยก็จะเขียนละเอียดเลยว่าไปที่หน้า contact ให้กรอกชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์2เบอร์อีเมลอะไรแบบนี้ Okay, any questions about this example? มีคำถามไหมคะ Alright, so the right side, this is explaining what happens on the screen, what happens to the system. ชอบคอลัมน์ด้านขวามือค่ะก็คืออธิบายว่าเกิดอะไรขึ้นตรงหน้าจอเมื่อเรากดไปตามขั้นตอนการด้านซ้ายมือ So if you say go to the contacts page, สมมติเราบอกว่าให้ไปที่หน้า contact page then what do you see on the screen? แล้วหน้าจอจะขึ้นอย่างไร Of course you'll see the contact page display. ก็คือเราก็จะเห็นหน้า contact page ขึ้นมาเราก็จะเขียนตรงคอลัมน์ด้านขวาว่าหน้า contact page ขึ้นมา Then if you go, now you search for the contact, พอขั้นตอนที่2เราค้นหาชื่อ contact then what happens on the screen? เกิดอะไรขึ้นบนหน้าจอก็คือว่าหน้าจอระบบแสดงผลที่เราค้นหา So as you go through each step, you also need to identify what's happening on the screen. So let's say if you, for example, you say type in name, right? And then this one is a little tricky because, well, I typed in the name. The system really didn't do anything, right?
โอเคก็คือพอเราไล่แต่ละขั้นตอนนะคะเราก็ต้องบอกว่าในหน้าจอมันเหมือนกับเกิดอะไรขึ้น เช่น เราบอกว่าให้พิมพ์ชื่อเข้าไปในช่องชื่อนะคะแล้วเขาก็บอกมันก็ดูยากนิดนึงเพราะว่าเราก็ไม่เห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะมันก็คือว่าเราพิมพ์ชื่อลงไป So what I recommend is that you just have this generic response that the system just saves the changes as soon as you exit out of the field. Because that's what KK does. As soon as you tab out of the field, it saves the information. เพราะฉะนั้นในกรณีแบบนี้ค่ะที่เราพอพิมพ์ชื่ออะแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเขาก็ลองยกตัวอย่างว่าเราก็สามารถเขียนได้ว่าระบบจะเซฟการเปลี่ยนแปลงทันทีถ้าเราไปกดที่อีกช่องต่อถัดไป Okay. So the use case also is really a test of the system because, like for example, we're going to deliver a fresh system to you. ค่ะก็การทำ use case ก็เป็นการทดสอบระบบด้วย And you go write the use case and you're creating the contact. And when you click new, then you get an error message. เช่นถ้าเกิดว่าเราจะสร้าง contact ใหม่แล้วพอเราไปกด new ที่หน้า contact page ใช่ไหมคะแล้วมันขึ้น message ว่าเฮ้ยมี error So then you cannot proceed with the use case. เราก็จะแปลว่าเราไม่สามารถที่จะทำ use case ต่อได้เพราะมันมี error So you can tell RAN and then RAN or IT or Access, and then either KK or Access will fix it. แล้วก็พอเราเจอปัญหาปุ๊บเราก็ต้องมาบอกพี่หนูก็จะแจ้งทาง Access หรือ TNT แล้วเราต้องแก้ปัญหาให้พวกเรา So we also need to establish a procedure for that. ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาตกลงเรื่องขั้นตอนการเวลาที่เรามีปัญหาหรือคำถามเราจะส่งข้อมูลคำถามไปหาใคร So I find that it's this side that sometimes it's hard to describe. เขาพบจากประสบการณ์ของเขาก็จะพบว่าพอด้านขวาอ่ะบางครั้งสิ่งที่ยากก็คือเราไม่รู้ว่าเราจะอธิบายอะไร But if you only because of those actions where the system really does not do anything. โดยเฉพาะแอคชั่นที่ระบบไม่ได้ทำอะไรเหมือนคือหน้าจอมันไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง So you just use this one. System saves the information. ก็สามารถใช้คำนี้ได้ถ้าเกิดเหมาะสมนะคะที่บอกว่าระบบจะบันทึกการเปลี่ยนแปลงเมื่อเรากดช่องถัดไป Okay, what are the other things that I've observed in reviewing past use cases? แล้วก็ตัวอย่างอื่นๆที่เขาเคยเจอมาตอนเขารีวิว use case คือ the number one really is they combine this side with this side. So, for example, when you click new, that step opens the contact card. They would put it here instead of an action. อ๋อที่เขาเคยเจอนะคะก็อย่างขั้นตอนที่1อะค่ะ user ก็คือเขียนสลับกันไม่มี pointer I think it's because when you're writing your steps, you're just going on this side and you forget, oh, I need to put it on this other side. ค่ะก็คือ user เขียนสลับกันค่ะคือเขียนว่าขั้นตอนคือให้มีหน้า contact page ขึ้นมาทั้งที่ยังไม่ได้บอกเลยว่าให้กดอะไร Does that make sense? So try to avoid doing that because it's confusing. So make sure that this is what you do and this is how the system responds. Don't mix the two together. นั้นเขาก็เลยอยากจะย้ำว่าอยากทำแบบตัวอย่างที่เมื่อกี้เขาพูดนะคะคือด้านซ้ายบางทีก็คือว่าให้ทำเขียนว่าด้านซ้ายเนี่ยคือเขียนว่าเรากดอะไรหรือว่าเราต้องไปหน้าไหนเรากดปุ่ม new เพื่อสร้าง contact ใหม่ส่วนด้านขวาก็ถือว่าเมื่อเรากดปุ่ม new แล้วเราจะเห็น contact การอันใหม่ขึ้นมา Another thing that we observe is usually wrong steps.
it's surprising, right, that when you do your I shouldn't say it's surprising. That is the main purpose of the use case because we assume that we're training and that you learn everything. But when you write the use case, like they thought to do it's this way or use this function P. แล้วก็อีกตัวอย่างหนึ่งที่เขาเจอก็คือว่าเราเขียนขั้นตอนผิดหรือว่าเขียนสลับกันนะคะซึ่งมันก็จริงๆมันก็เป็นการดีเพราะว่ามันจะได้เป็นการคล้ายๆทบทวนเราว่าขั้นตอนที่เราเข้าใจในการทำงานมันถูกต้องหรือเปล่า Or maybe they describe a field but it's not really the right field หรือเขาอาจจะอธิบายว่ากรอกตรงช่องนี้นะแต่จริงๆแล้วเราใช้ช่องผิด So I really believe in the use cases in confirming that the users have to learn and know what they need to know เพราะฉะนั้นคือเขารู้สึกว่ามัน use case เนี่ยมันสำคัญมากนะคะเพื่อไปคล้ายๆ confirm ความเข้าใจของพวกเราที่เป็น user ว่าการทำงานของเราอ่ะมันต้องแบบมีขั้นตอนอะไรในเกณฑ์บ้าง Okay so does this make sense action steps and then response นะคะท่านผู้ชมพอเข้าใจไหมคะด้านซ้ายคือขั้นตอนการทำงานแล้วก็ด้านขวาก็คือว่าพอเราทำอันนั้นแล้วระบบหน้าจอมันขึ้นอะไรมาบ้างโอเคเนาะทางพี่แบงค์ Okay ที่มีปัญหาครับเจอจะให้แจ้งไอทีแล้วหยุดทำเลยหรือว่าไปทำขั้นตอนอื่นต่อได้ผม Yeah, if you cannot proceed, then you just report the error to us, so then we can fix it right away, hopefully. คือถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องว่ามันมีข้อความ error ขึ้นมาค่ะก็คือให้หยุดทำ use case นั้นก่อนแล้วก็ให้ทำ use case ถัดไปก่อนแล้วพอเขาแก้ไขปัญหาเสร็จแล้วก็คือค่อยกลับมาทำ use case นั้นใหม่ Any other question? ค่ะพี่ไป That's a really good question. So it's not just the steps in campaign, you can describe the process. So เขาบอกว่าเป็นคำถามที่ดีมากเลยนะคะเขาบอกว่า use case ก็อาจจะแบบมีไม่จำเป็นต้องเป็นแค่ขั้นตอนที่ทำในระบบ KNK ก็ได้ yeah, so this example doesn't show it. I'll show you the next example. But if you could scroll up, Jane. What you could do is before the steps under the scenario, you describe what is the scenario in detail. I believe the other example does that. เช่นตรงข้างล่างคำว่า 2.3 scenario สถานการณ์นะคะก่อนที่จะขึ้นตารางเราจะเขียนก่อนก็ได้ว่าเราได้รับโทรศัพท์จากลูกค้าจะมาสั่งของแต่ว่าเขาไม่มีYeah, so for example, for editorial, the editorial board has decided that this project we will start with this project. So you could put that in the scenario. เช่นอาจจะเล่าว่าสำหรับฝ่ายสำนักพิมพ์นะคะก็จะบอกว่าพวกบริษัทได้สรุปแล้วว่าเราจะทำโปรเจกต์นี้เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะมาสร้างโปรเจกต์กันในเขตคือจะเป็นบางทีมันเป็นขั้นตอนที่อยู่ระหว่างการใช้โปรแกรมก็มีนะครับถ้าสมมติว่าเคสอย่างเงี้ยเราไปเขียนเป็นเวิร์กโฟลนึงในขั้นตอนที่1 2 3นั่นแหละพอขั้นตอนที่3ที่มันไม่ได้ใช้โปรแกรมเราก็เขียนดีเทลรายละเอียดมันแล้วก็ไปแทรกในส่วนที่เป็น system response เราบอกว่าโอเคเป็นเมนูอะไรพวกนี้หมายถึงว่าเป็นเมนูอย่างนี้ได้ไหมอย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้เราเป็นวิ่งใหม่แล้วกันเพื่อจะได้เห็นด้วย Okay,
more information in the use case is better. โอเคค่ะเผื่อใครไม่ได้ยินนะคะพี่โหน่งบอกว่าต่อจากคำถามของพี่ไผ่ก็คือว่าในขั้นตอนสมมติ create contact เนี่ยมันไม่ได้มีแค่5อันนี้ระหว่างที่เราทำอยู่มันต้องมีขั้นตอนที่เรามาทำข้างนอกระบบ KK เขาก็บอกว่ามันจะดีมากเลยว่าคุณก็ใส่เข้าไปเลย เพราะว่าถ้าเรามีรายละเอียดมากยิ่งขึ้น มันก็ทำให้พวกมือเนี้ยมันออกดีมากขึ้นช่วยค่ะพี่ ในกรณีที่เราใส่ข้อมูลอะไรลงไปแล้วเนี่ยถ้าหน้าจอมันเกิดการเปลี่ยนแปลงเราใช้วิธีแคปหน้าจอเพื่อให้รู้ได้ไหมว่าหน้าจอมันจะเปลี่ยนเป็นแบบนี้ ด้านซ้ายมือให้ใส่เป็นแคปเจอร์หน้าจอ หน้าขวา เอาเป็นข้อทีด้านขวาเลย ใช่ Yeah, actually, the next example, I'll show you how they do screenshots. โอเคก็สามารถสกรีนช็อตหน้าจอได้ค่ะคือจริงๆตัวอย่างเนี้ยถ้าเป็นตัวอย่างที่แบบไม่ละเอียดเลยแล้วมันอีกตัวอย่างหนึ่งที่เดี๋ยวเขาจะโชว์ คือจริงๆแล้ว ละเอียดมากขึ้น จริงๆแล้วในตัวอย่างเนี้ยเป็นตัวแซมเปิลแบบไม่ละเอียด ซึ่งเราคุยกันแล้วกับในทีมโปรเจกต์แมเนจเมนต์นะครับว่าตัวอย่างนี้เป็นแค่ไกด์ไลน์แต่จริงๆแล้วตัวอย่างต่อไปเป็นฟอร์แมตที่เราจะใช้งานกันจริงๆเราจะทำจริงๆเดี๋ยวมันจะมีอีกตัวอย่างหนึ่งที่เขาจะอธิบายให้เห็นภาพจริงๆว่าการทำงานมันเป็นยังไงซึ่งมันจะสอดคล้องกับที่พี่หลีครับถามพี่หลีเลยว่าโอเคพอทำอย่างนี้ปุ๊บมันจะเกิดหน้าจอแล้วก็จะปริ้นสกรีนหน้าจอขึ้นมาหรือว่าทำเหมือนคล้ายๆคู่มือเลยครับอันนั้นจะเป็นตัวอย่างที่เราคุยกันแล้วว่าเราอยากให้ use case ของงานรู้เป็นอย่างนั้นนะครับ So we will make Ariane happy and show you a good example of very detailed. เดี๋ยวเราจะโชว์ตัวอย่างที่เมื่อกี้ที่หนูพูด Okay, so we can switch to the other ones. Oh, is it this one? Okay. โอเคเรามาดูตัวอย่างอันที่สองกันค่ะ Okay, again, so they decided to use this format. รูปแบบการเขียน use case ก็เหมือนกันค่ะมี3ส่วนเหมือนกัน But if you go down, then you'll see that they've got little screenshots of the icons. ค่ะก็จะเห็นว่าอย่างตัวอย่างเนี้ยค่ะเขาจะมี screenshot เห็นไหมคะว่าเป็นปุ่มเหมือนกับว่าให้กดที่ปุ่ม new หน้าตาของปุ่ม new เป็นแบบนี้ And also they have, they're really more detailed. They say if you cannot see it, you click show more fields. เราของตัวอย่างนี้ก็จะละเอียดมากขึ้นคือถ้าเกิดว่าเราเห็นช่องไม่ครบให้กดคำว่า show more fields And then the response is the tabs expand to show more fields. และว่าพอเรากด show more fields แล้วเกิดอะไรขึ้นก็จะมาด้านขวานะคะก็คือแท็บมันก็จะกว้างขึ้น You see here where they say in the general tab. ตรงนี้เราจะเห็นเขาเขียนคำว่า in general tab What do you remember what we actually call those tabs? We have a specific word for them, not just tab. ใครจำได้บ้างว่าแท็บพวกนี้ในหน้า contact card เรียกว่าอะไรคะ fast Fast tab. So even if the writing style will not maybe slightly different amongst the departments, my suggestion is to be consistent. When you say either you use tab or you use fast tab throughout the whole company. So then you're speaking the same language. So the style might be slightly different, but the terms should be consistent. ทีนี้ในที่ตอนแรกเขาบอกว่าในแต่ละแผนกอาจจะมีสไตล์การเขียน use case ที่แตกต่างกัน แต่ว่าคำศัพท์ที่เราใช้เช่น tab หรือ fast tab อยากให้ทุกคนใช้คำเดียวกัน ถ้าจะใช้ tab ก็ tab ถ้าจะใช้คำว่า fast tab ทุกคนก็ต้องเขียนว่า fast tab เหมือนกัน เดี๋ยวอาจจะขอให้ฝ่าย IT สร้างเป็น universal glossary ขึ้นมาที่เป็นคำศัพท์ที่ใช้บ่อยของโครงการทุกคนจะได้ใช้อันเดียวกัน Yeah, like I think it would be good to have a list of like a glossary or terms. Like for example, you say
you could say, go to the top of the page and click action, right? You could say that, that's perfectly valid. But you could say, go to the ribbon, click on the home, or click on the action tab under this group. เช่น So เช่นถ้าเกิดว่าเราต้องไปกดปุ่มเมนูข้างบนนะคะเราควรจะถ้าเราจะเขียนว่าให้ไปที่เมนูด้านบนแล้วกดแอคชั่นหรือเราสามารถเขียนได้ว่าให้ไปที่แถบ ribbon แล้วกดแอคชั่นก็คือนี้เป็นสิ่งที่เราต้องตกลงกันว่าจะให้เขียนว่าอะไร this approach will reinforce the learning because if we're repeating and we're consistent, then the user can learn quicker. นั่นคือวิธีการนี้ค่ะจะทำให้พวกเราเรียนรู้ได้เร็วขึ้นคือถ้าเราใช้คำศัพท์เดียวกันพวกนี้ค่ะแล้วก็ทุกๆครั้งก็คือใช้คำศัพท์เดิมๆมันทำให้เราเรียนรู้ได้เร็วขึ้น Okay, so if we go down some more, Jane. Okay, so here you see that they've added a little note, so you can do this for sure. So a reminder that you need to do this, otherwise this will not be saved. ตัวอย่างนี้เขาก็จะเขียนเลยว่าหมายเหตุตอนที่กรอกที่อยู่นะคะต้องใส่รหัสไปรษณีย์ก่อนต้องใส่รหัสไปรษณีย์ไม่งั้นก็คือว่าในประเทศหรือว่าพวกเขตมันจะไม่ขึ้น So you need to put in reminders or a note. If you need to stress something, then you can put it in your use case for sure. เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีอะไรที่เรารู้สึกว่าให้มันเป็นสิ่งที่เราต้องหมายเหตุให้คนอื่นสามารถเห็นได้ว่าเป็นสิ่งที่ต้องเขียนนะหรือว่าวิธีการเขียนต้องเขียนยังไงในช่องนี้หน้านี้อย่างเงี้ยค่ะก็คือควรจะใส่เข้าไปใน use case ด้วย Okay, so here, this is it. So here they're explaining the fields as well. They're not just saying country dialing key, because the user might say, what does that mean, right? So here they're really explaining, this is the first part of the telephone number, 1 to 3 digits, depending on the country. อย่างในนี้นะคะก็จะเขียนละเอียดเช่นเวลาที่เราจะใส่เวลาที่เราจะใส่หมายเลขโทรศัพท์อะค่ะถ้าใครที่เข้าเซสชั่นคอนแทคกับ customer จะเห็นว่ามันไม่ใช่แค่คีย์เบอร์โทรเลยนะมันจะมี3ช่องให้กรอกคือ country code ก็คือว่ารหัสประเทศแล้วก็เป็นแบบรหัสเมืองแล้วก็ค่อยเป็นเบอร์โทรศัพท์ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอาจจะแค่บอกว่าไปที่หมายเลขโทรศัพท์แก้ไขหมายเลขโทรศัพท์แล้วให้ใส่ช่องรหัสประเทศรหัสเมืองรหัสเบอร์โทรบางคนก็อาจจะแบบไม่รู้ว่าต้องกรอกยังไงหรอในแต่ละช่องเพราะฉะนั้นตัวอย่างนี้มันก็จะเขียนละเอียดเลยว่าในช่องรหัสประเทศให้ใส่อะไรแบบนี้ให้ใส่1-3 หลักขึ้นอยู่กับประเทศ But sometimes in the system, the field will have a name, but it could mean different things to different companies. เพราะว่าตัวชื่อว่าช่องนี้คืออะไรอะค่ะฟิลนี้คืออะไรเนี่ยมันอาจจะเป็นคำศัพท์กลางๆแล้วก็แต่ละบริษัทอาจจะใช้มันไม่เหมือนกันหรือว่าความเข้าใจของแต่ละแผนกของคำศัพท์นั้นก็อาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ Or sometimes, we haven't really come across this yet for NAV, but sometimes there could be fields that KMK decided for a specific purpose, but for NAV they will decide to use it for another purpose. และมันอาจจะมีกรณีที่ว่าสมมตินะคะฟิลนี้มาชื่อ A ให้ใช้งานแบบนี้แต่ว่านารินบอกว่าเฮ้ยเราไม่อยากใช้งานแบบ A อะเราอยากจะใช้งานมันทำอย่างอื่นเราอาจจะแบบเปลี่ยนการใช้งาน A แบบนี้ค่ะ So here they've outlined the steps on how to enter a phone number, and then they just said repeat process for the mobile number. ขั้นตอนข้างบนก็คือถึงว่าวิธีการใส่เบอร์โทรศัพท์ทั่วไปนะคะแ
แล้วก็มีขั้นตอนอีกอันหนึงที่บอกว่าให้ทำขั้นตอนเดิมสำหรับเบอร์มือถือคือเบอร์อาจจะเบอร์โทรศัพท์บ้านกับเบอร์โทรศัพท์มือถือ So the user who completed this, who wrote this use case, they decided that not every step has a screenshot, right? Because again, that could be another approach. Each step will have a screenshot, but they decided only the tricky ones will have screenshots. สำหรับ use case เนี้ยค่ะคนที่เขียนอันเนี้ยเขาก็อาจจะคิดตัดสินใจว่าไม่ใช่ทุกขั้นตอนที่จะต้องมี screenshot หน้าจอนะคะจะทำ screenshot หน้าจอเฉพาะขั้นตอนที่รู้สึกว่ามันค่อนข้างยากที่จะรู้ว่ามันกำลังเกิดอะไรขึ้น So everybody, well, a lot of you are familiar now with the profile questionnaire. It's a little hard to find, right, on the screen. เช่นไอตัว questionnaire profile questionnaire นะคะมันจะหาค่อนข้างยากในหน้าจอ So that's why they decided, okay, we better have a screenshot for that. เพราะฉะนั้น user คนนี้เขาก็ตัดสินใจว่าควรจะมี screenshot มาไว้ใน use case So this to me is a really, really good use case.